มันจะอะไรวะก็แค่ถ่ายรูปโต๊ะถ่ายรูปเก้าอี้เธอห้องน้ำหรืออะไรเงี้ยถ่ายไม่ได้เหรออันนี้คนไทยแต่ชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะคิดว่าสวัสดีค่ะมาพบกันในช่องปุ๊กกี้ไทยเยอรมันนะคะวันนี้มานั่งยิ้มหวานมุมตรงนี้ก็มีเรื่องราวเตือนภัยสาวไทยนะคะสำหรับเรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายสำหรับใครที่จะมาอยู่ในประเทศเยอรมันหรือใครที่อาจจะยังไม่เคยเข้ามาสัมผัสวัฒนธรรมแล้วก็กฎหมายในประเทศเยอรมันบางทีเราทำไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีคนโดนมาแล้วหลายคนเราเองก็อยากจะมาแชร์อีกสำหรับเรื่องราวนี้มันเป็นเรื่องที่เราไม่รู้ไม่ได้เลยสำหรับเรื่องการแชะคือเราเองมาแรกๆก็เกือบจะโดนเทเหมือนกันเกือบจะโดนเทนะสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของคนเยอรมันแล้วก็คนต่างชาติเราก็เลยขึ้นหัวข้อว่ารักพังเพราะแรงโพสต์บทเรียนราคาแพงของสาวไทยในเยอรมันหรืออาจจะเป็นประเทศอื่นก็ได้ก็เช่นเดียวกันคือเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามีโอกาสมาวีซ่าเยี่ยมเยียนกับแฟนที่เชิญมาแล้วก็ผู้ชายคนนี้ถือว่าเป็นผู้ชายที่คืออยากจะมีอนาคตร่วมกับเราเขาก็พาไปแนะนำญาติพี่น้องพาไปแนะนำพ่อแม่ผู้หญิงไทยอย่างที่บอกกูถ่ายทุกช็อตนะสำหรับสายที่เขาอาจจะแบบมันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าคนต่างประเทศนี่มันไม่ปกติอันเนี้ยเขาก็ถ่ายรูปแม่สามีลงโซเชียลถ่ายรูปสามีลงโซเชียลถ่ายรูปมุมต่างๆของบ้านห้องน้ำห้องนอนโซฟาตู้เซฟหรืออะไรต่างๆนานาที่เขาอยากจะถ่ายแต่คือแฟนเนี่ยเขาเตือนแล้วนะว่าเขาไม่ให้ถ่ายภาพคือเขาบอกว่าเขาบอกแล้วนะว่าผมไม่ชอบให้คุณถ่ายภาพแต่ผู้หญิงไทยก็อันนี้ฟังให้ดีนะถ้าเขาพูดเนี่ยเขาอาจจะไม่พูดแบบจริงจังแต่เขาพูดเพราะว่าเขาคิดว่าเราจะเข้าใจแต่คนไทยเนี่ยคือมันเป็นเรื่องวัฒนธรรมที่มันจะอะไรวะก็แค่ถ่ายรูปโต๊ะถ่ายรูปเก้าอี้เธอห้องน้ำหรืออะไรเงี้ยถ่ายไม่ได้เหรออันนี้คนไทยแต่ชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะคิดว่าการที่เรื่องแบบเนี้ยเราไม่ฟังเขาเนี่ยคือมันเป็นเรื่องอย่างที่บอกใครที่ได้สามีอาจจะหล่ออาจจะรวยคือก็อยากจะถ่ายโพสต์โชว์ความสุขหรือความชีวิตประจำวันของเราในการที่ดูคนของเราด้วยว่าเขาชอบแบบนั้นไหมบางคนเขาก็ชอบมันไม่มีปัญหานะแต่สำหรับคนที่เขาไม่ชอบเนี่ยกูก็จะไปไม่รอดเขาจะทิ้งคุณกลางคันอันนี้คือเป็นเรื่องราวที่มันไม่สมควรที่จะเป็นแบบนั้นไงแต่ผู้หญิงก็ยังไม่เลิกก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่จนกระทั่งแฟนเนี่ยคือตำหนิแล้วตำหนิอีกก็ยังไม่เชื่อฟังแล้วยังไงรู้ไหมเขาก็ซื้อตั๋วให้กลับสิคะเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่โอเคความเป็นส่วนตัวของคนเยอรมันเนี่ยเราบอกเลยว่าเราเครียดเรานี่ก็เกือบจะโดนเทเหมือนกันนะมาแรกๆเลยบอกเลยแฟนเนี่ยพาไปเที่ยวคือมาแรกๆอย่างที่บอกนะคือเรายังไม่ได้แต่งงานมาวีซ่าแต่งงานแล้วแฟนเนี่ยพยายามที่จะหาเวลามาเทคแคร์เราหรือลางานอย่างเงี้ยแล้วเราก็ถ่ายรูปเขาแท็กไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้แล้วคนที่ทำงานเขาก็จะมี Facebook ของแฟนเราแล้วพอเราแท็กแฟนเราปุ๊บคนที่เป็นเพื่อนกับแฟนเราอาจจะเป็นหัวหน้างานด้วยก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะมองเห็นกันว่าอ้าวไอ้นี่มันโกหกว่ามันไม่สบายแต่ทำไมมันไปเที่ยวกับอีนี่วะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะซวยอันนี้คือเป็นประสบการณ์ตรงซึ่งก่อนหน้านู้นที่เรามาเนี่ยแรกๆเราไม่ได้ขออนุญาตพอเขาเห็นปุ๊บเขาตกใจแล้วเขาก็บอกว่าเธอไม่ต้องแท็กฉันนะเขาพูด
สั้นๆเลยเธอไม่ต้องแท็กฉันนะแล้วเราเห็นสีหน้าเขาแล้วว่าเขารู้สึกแบบไม่โอเคมากอุ้ยเขาไม่ด่ากูก็บุญแล้วเนี่ยเพราะว่าที่ทำงานมันมีปัญหาที่ทำงานเข้าใจไหมปุ๊กกี้มันจะไม่ดีเราก็เลยมีความรู้สึกแบบเฮ้ยขอโทษแต่ยังไม่ได้สำนึกเยอะนะคือมาแรกๆก็คิดว่ามึงอะไรนักหนาวะก็จะแท็กภาพให้มันมีความรู้สึกว่าฉันบริสุทธิ์ใจคือเขารู้ว่าเราบริสุทธิ์ใจแต่มึงไม่ต้องแท็กกูได้ไหมอันนี้เขายังไม่เทนะแต่ใครที่มาใหม่นี่คุณระวังให้ดีนะมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ของคนเยอรมันนะเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่เขามาโพสเนี่ยคือเขามาเป็นอุทาหรณ์เขาก็ถูกเทเรียบร้อยแต่อย่างเราเนี่ยยังไม่ถูกเทเราก็เลยจะมาให้ดูกฎหมายเกี่ยวกับประเทศเยอรมนีนะคะว่ามันเป็นยังไงแล้วก่อนที่เราจะโพสเนี่ยท่องเอาไว้3ข้อเลยนะจดมาเรียบร้อยเกือบข้อ1ก็คือถามแฟนก่อนถามก่อนเลยถามเสมอเลยว่าลงรูปนี้ได้ไหมรูปนี้แล้วมันมีภาพข้างหลังเป็นบ้านเราหรืออะไรเงี้ยลงได้ไหมด้วยนะอย่างนั้นน่ะถึงขั้นนั้นเลยนะข้อที่2ก็คือถ้าเกิดอยากลงภาพบรรยากาศจริงๆเนี่ยก็ให้เบลอหน้าคนอื่นเอาไว้ที่มันติดอยู่ข้างหลังเรานะคะหรือไม่ให้เห็นเลขที่บ้านหรือไม่ให้เห็นจุดพิกัดที่มันชัดเจนโอ้ยนี่เราก็โดนหลายข้อนะเนี่ยอันนี้เราก็ทำผิดหลายข้อนะเพราะบางทีมันเห็นทะเบียนรถของเขาอันนี้ก็ไม่ได้นะเขามาฟ้องร้องนี่คือซวยเลยนะ ปุ๊กกี้แกจะซวยเลยนะคืออย่างที่บอกนะข้อที่3ก็คือสิ่งที่โพสต์ไปแล้วอ่ะมันลบออกไม่ได้มันเป็นหลักฐานสำคัญเพราะฉะนั้นคนเยอรมันเขาไม่อวดเขาไม่ไปถ่ายนะว่าเขาในบ้านเขามีเฟอร์นิเจอร์อยู่ตรงไหนมีโต๊ะที่นั่งเล่นโต๊ะดูทีวีหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงไหนเนี่ยเขาจะไม่ให้ถ่ายมันเป็นเรื่องที่สุ่มเสี่ยงนี่สำหรับคนเยอรมันนะคะและคนเยอรมันเนี่ยเขาจะมองอีกอย่างกับที่เราคิดนะเขาจะมองว่าสำหรับผู้ชายเยอรมันเนี่ยความเชื่อใจคือพื้นฐานของความสัมพันธ์เมื่อเรานำภาพส่วนตัวของเขาเนี่ยหรือครอบครัวของเขาเนี่ยโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตโดยที่เขาไม่โอเคเนี่ยคุณรู้ไหมเขาคิดอย่างไรเขาจะคิดว่าเราเนี่ยไม่เคารพเขาแต่เราเนี่ยมองเห็นว่ามีคนมากดไลค์กดชอบเยอะเลยดูสิได้ผัวฝรั่งบ้านสวยคือจะบอกว่าเรานู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมียอดไลค์เยอะเราก็ดีใจตรงนั้นแต่คุณไม่มองถึงความสบายใจของเขาเนี่ยอันนี้คือมันสำคัญกว่าเขาจะมองแบบนั้นเราก็จะมองอีกแบบหนึ่งอันเนี้ยมันก็เลยยากในการจะใช้ชีวิตในต่างประเทศส่วนข้อถัดมาก็คือความไม่ปลอดภัยที่เขาคำนึงถึงเนี่ยก็เราก็ยังรักษาความลับอะไรไม่ได้เลยในบ้านเขาก็คือโชว์หมดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะคิดว่าเรื่องสำคัญในชีวิตคู่เนี่ยเขาจะไว้ใจเราได้อย่างไรอันนี้คือความคิดของคนต่างชาตินะแล้วก็การที่เราทำให้ครอบครัวของเขาเดือดร้อนเนี่ยคิดในใจฉันถ่ายภาพสวยๆไปลงโซเชียลคุณป้าคุณตาคุณยายแล้วมันจะเดือดร้อนตรงไหนวะแต่เขาถือว่าอันนั้นเป็นความเดือดร้อนแล้วก็เป็นความกังวลเรื่องความปลอดภัยในระดับโลกโซเชียลเลยนะโลกไซเบอร์เนี่ยเขาจะไม่ชอบคือเราเนี่ยโดนเตือนหลายรอบแล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งจะโดนเขาเก็บเสื้อผ้าใส่หัวออกจากบ้านคือถ่ายรูปแต่ละครั้งนี่ตุ้มๆต่อมๆนะคืออันนี้คือเป็นกฎระเบียบที่แบบมันต้องทำตามมันเครียดมากนะคะคือมันเป็นเรื่องไม่ปลอดภัยสำหรับชาวต่างชาติเนาะสรุปคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่การถ่ายรูปเนี่ยต้องระวังนะคะแล้วเรามาดูนิดนึงสำหรับกฎหมายเยอรมันนะคะเรื่องการถ่ายรูปเนี่ยคือเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องใจนะแต่มันคือคดีความที่น่ากลัวนะคะอย่างกฎหมายที่ในประเทศเยอรมันเนาะสำหรับการถ่ายภาพเนี่ยข้อ1ก็คือสิทธิ์ในรูปถ่ายของตนเองสิทธิ์ในรูปถ่ายของตนเองตามกฎหมายของประเทศเยอรมันเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์เผยแพร่ภาพถ่ายของคนอื่นโดยที่เขาไม่ยินยอมมันเป็นกฎหมายมาเลยนะวงเล็บแบบชัดแจ้งคือแบบตั้งใจจะเป็นเล็งเขาเลยเนี่ยตำรวจจับนะคะเขาแจ้งจับนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นแฟนเราพ่อแม่แฟนหรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่เดินมาติดในพื้นหลังรูปเราเนี่ย อันนี้เราก็ซวยด้วย คือเราไม่ได้ตั้งใจแต่เขามาเนี่ยโอ้แต่ละปุกกี้แกฟังข้อนี้แกจำใส่หัวกะโหลกจำใส่หัวกะโหลกข้อที่สองก็คือกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของยุโรปที่เข้มงวดที่สุดในโลกเยอรมันคือมันเป็นอะไรนะ การเอาข้อมูลระบุตัวตนเช่นหน้าตาบ้านเลขที่บ้านหรือป้ายทะเบียนรถไปลงโซเชียลอาจทำให้เราถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้มหาศาลตายแน่กูจะเอาเงินที่ไหนไปต้องระวังให้อย่าพุกกี้3คือเป็นพื้นที่ส่วนตัวเจ้าของบ้านมีสิทธิ์ขาดในการสั่งห้ามถ่ายภาพในบริเวณบ้านของเขาหากเขาไม่อนุญาตแล้วคุณเอาไปโพสต์เนี่ยอุ๊ยจะซวยไหมว่าคุณเนี่ยนั่นคือการละเมิดสัญญาใจและกฎหมายความปลอดภัยในบ้านด้วยข้อควรระวังแม้แต่การถ่ายรูปในสวนหลังบ้านที่ติดรั้วบ้านคนอื่นแต่ละปุกี้สวนหลังบ้านนี่ก็เป็นลิงบ้านข้างๆเป็นลิงต้นองุ่นเขาเนี่ยนะที่ติดรั้วบ้านคนอื่นก็อาจกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตถึงขั้นตำรวจมาเคาะประตูหน้าบ้านเรียกไปบอกมาตักเตือนก่อนอันแรกเขาอาจจะไม่เอาจริงเขาไปแจ้งตำรวจมาเตือนเราก่อนอีนี่มันชอบถ่ายรูปใช่ไหมเนี่ยอีกคนบ้านเนี้ยไม่ใช่แค่ตำรวจนะตำรวจมาเตือนสามีจะไล่ออกจากบ้านคือมันสำคัญมากๆเลยนะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ต้องระวังตัวกันด้วยเนาะคลิปนี้ก็มาพูดแค่นี้ก่อนไม่งั้นคุณก็อาจจะโดนเทนะเราก็เกือบจะโดนเทหลายรอบสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วบ๊ายบายค่ะ